ลูกใกล้ถึงวัย6 เดือนจะเริ่มเข้ามื้อแรกให้กับลูกจะต้องเตรียมอะไรบ้างสวัสดีค่ะพบกับพี่กันนมแม่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกวัยกำลังจะเริ่มอาหารตามวัยนะคะเป็นมื้อแรกค่ะอาจกำลังตื่นเต้นค่ะและกังวลค่ะพอไม่รู้ว่าจะต้องเตรียมตัวป้อนมื้อแรกลูกยังไงบ้างคลิปนี้ค่ะพี่กันจะมาบอกถึง7ข้อควรรู้นะคะที่คุณพ่อคุณแม่นะคะจะเริ่มอาหารมื้อแรกให้กับลูกค่ะก่อนรับฟังค่ะก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กันและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กันค่ะในการเริ่มอาหารตามวัยให้กับลูกเราจะเริ่มเมื่อลูกน้อยอายุ6 เดือนเต็มค่ะแต่ในบางบ้านค่ะหากลูกน้อยมีความพร้อมนะคะคอตั้งชันแข็งนะคะนั่งได้เองหรือนะคะคุณหมอแนะนำว่าควรเริ่มอาหารตามวัยก่อนได้เลยที่อายุ5 เดือนก็สามารถเริ่มอาหารตามวัยได้เลยค่ะด้วยนะคะก่อนที่เราจะเริ่มอาหารมื้อแรกให้กับลูกนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะก็ต้องทราบถึง7 วิธีการเริ่มอาหารตามวัยให้กับลูกไปฟังกันเลยค่ะข้อแรกนะคะเลือกอาหารเหลวให้กับลูกค่ะแนะนำให้ใช้เป็นข้าวต้มบดละเอียดนะคะนำมาบดให้ละเอียดลักษณะความเหลวนะคะแนะนำว่าให้คล้ายกับโยเกิร์ตหรือเหลวมากกว่าโยเกิร์ตค่ะข้อที่2ค่ะในการปรุงอาหารให้กับลูกเราไม่ปรุงรสใดๆทั้งสิ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นเกลือน้ำปลาซีอิ๊วค่ะเพราะไตของเด็กยังทำงานได้ไม่เต็มที่หากได้รับเกลือหรือโซเดียมมากเกินไปไตจะไม่สามารถกำจัดได้ส่งผลให้มีเกลือหรือโซเดียมนะคะคั่งอยู่ในร่างกายอาจทำให้ลูกของเรานะคะมีอาการซึมชักหรือว่าสมองบวมได้ค่ะข้อที่3ค่ะเริ่มอาหารทีละน้อยค่ะคำแนะนำของกรมอนามัยนะคะในเด็กที่อายุ 6 เดือนนะคะเราจะเริ่มให้อาหารนะคะเป็นข้าวต้มบดละเอียด2 ช้อนโต๊ะค่ะแต่หากว่าลูกมีทีท่าว่ายังไม่อิ่มนะคะก็คือยังไม่หันหน้าหนีไปไหนไม่ดุนอาหารออกแล้วดูเหมือนอยากกินอีกนะคะคุณแม่คุณพ่อนะคะก็สามารถเพิ่มปริมาณอาหารให้กับลูกได้ค่ะไม่แนะนำว่าให้เยอะเกินไปเพราะอาหารหลักลูกในวัย6 เดือนถึง1 ปียังเป็นนมนะคะข้อที่4ค่ะในมื้อแรกของลูกนะคะให้สังเกตปฏิกิริยาของลูกค่ะหากลูกน้อยนะคะมีการตวัดลิ้นนะคะเข้าไปในปากแปลว่าลูกมีความพร้อมที่จะกินค่ะแต่เมื่อใดก็ตามถ้าลูกใช้ลิ้นดุนอาหารออกค่ะแสดงว่าลูกของเราอาจจะยังไม่พร้อมที่จะรับประทานค่ะในกรณีที่คุณแม่ป้อนข้าวก่อน6 เดือนนะคะคุณแม่ลองดูปฏิกิริยานี้นะคะถ้ามีนะคะคุณแม่อาจจะหยุดการป้อนไปก่อนนะคะแล้วก็รอให้ลูก6 เดือนหรือค่อยลองมาป้อนใหม่ส่วนในคุณแม่ที่ลูกอายุ6 เดือนไปแล้วนะคะก็ป้อนเป็นประจำนะคะไปเรื่อยๆค่ะถึงแม้ลูกจะดุนออกนะคะคุณแม่ก็ลองให้รับประทานค่ะแต่ถ้าไม่รับประทานคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องไปบังคับในมื้อนั้นค่ะข้อที่5ค่ะในครอบครัวที่มีประวัติเป็นโรคภูมิแพ้หรือว่าแพ้อาหารนะคะพี่กันแนะนำว่าเวลาที่เราจะเริ่มอาหารให้กับลูกนะคะให้เราเริ่มแต่ละหมวดทีละอย่างค่ะเช่นในหมวดโปรตีนนะคะก็เริ่มด้วยเนื้อไก่ก่อนนะคะนาน 4-5 วันนะคะเพื่อทดสอบอาการแพ้ค่ะส่วนใหญ่อาการแพ้อาหารนะคะที่จะเห็นชัดเจนนะคะคือการมีผื่นขึ้นตามร่างกายค่ะหากลูกน้อยกินแล้วมีผื่นขึ้นตามร่างกายคุณแม่อาจจะหยุดอาหารประเภทนั้นไปก่อนสัก3 เดือนค่ะค่อยกลับมาป้อนใหม่ค่ะข้อที่6ค่ะการเริ่มอาหารมื้อแรกของลูกแนะนำว่าควรเป็นมื้อที่คุณแม่อยู่ด้วยเพราะคุณแม่จะได้คอยดูแลสังเกตปฏิกิริยาการกินอาหารของลูกอาการแพ้อาหารและนะคะถ้าเป็นไปได้แนะนำว่าควรเป็นมื้อเช้าหรือมื้อกลางวันเพราะว่าหากลูกเกิดอาการปกติหรืออาการแพ้ที่รุนแรงนะคะคุณแม่ก็จะได้ช่วยเหลือทันท่วงทีค่ะไปรักษาที่โรงพยาบาลได้อย่างสะดวกสบายค่ะที่7ค่ะการเริ่มอาหารมื้อแรกของลูกแนะนำว่าควรห่างจากมื้อนมนะคะ2 ชั่วโมงค่ะเพื่อให้ลูกน้อยมีที่ว่างในกระเพาะหรือว่ารู้สึกหิวน้องจะได้ยอมกินอาหารค่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับ7 วิธีการนะคะที่เราจะเริ่มอาหารมื้อแรกให้กับลูกค่ะใครชอบคลิปนี้ของพี่กันนะคะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ